floating out to sea. Time will take it all from me. ต่อเลยครับ Don't know where the wind will take me now, but we'll see. But we'll see. I am searching endlessly. Am I where I want to be? Don't know where this road will take me now, but we'll see. But we'll see. ตอนนี้เราเปิดคลิปกันเลยครับก็อยู่ตอนนี้อยู่ที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับผมนี่ครับเพื่อนร่วมทริปเดี๋ยวออสก็ไปพักที่แพร่ก่อนนะส่วนผมก็ลุยกันยาวๆ 7-8 วันเดี๋ยวสตาร์ทที่เชียงรายก่อนเดี๋ยวไปดูกันว่าเราเนี่ยไปหาที่กางเต็นท์ดูหมอกกันแต่ที่แม่งเจ๋งแค่ไหนเนาะไปครับหลังจากขับรถมันกันยาวนานแล้วก็ออกไปเราก็มาถึงพะเยาครับมาวัดพระศรีโคมดำกวานพะเยาพูดมั่วซะฮะเอาไว้อัดไว้ทำไมอ่ะสีโคมเขาเอาหรอมึงก็มั่วแต่ตอนนี้อยู่พะเยาแล้ววัดพระศรีโคมคำเดี๋ยวพูดผิดอีกพระสวยนี่เป็นวัดหลวงนะเมื่อกี้ได้อ่านดูเป็นวัดหลวงเลยนะอันนี้เหรอพี่นี่วัดหลวงเลยจริงไม่รับลุงนั่งหลังทั้งสองคนเขาหัวเราะแล้วเขาก็แก่พระอารามหลวงชั้นตรียังไม่ได้นอนไม่ใช่กระเช่หรอวางจับแทนด้วยตาทำให้ตรงลางตระการตาไปครับเดี๋ยวเราเข้าไปกราบไหว้พระกันไม่ใช่วัตถุทุกอย่างจะเป็นบาทจับแทนด้วยตากราบไหว้จังหวัดพิษณุโลกเมืองสองแควนะครับ จะหลอกพี่สุดแล้วก็มีตัวเลขข้างในนี่ฮะไว้เป็นค้อยประทัดมาหนึ่งให้เราจุดขอบพระคุณครับให้จุดเลยอะจุดเลยเอาใส่ตู้เลยครับอ๋อเนี่ยจุดนี้จะทอดผ้าไต่ใส่ตู้ผ้าไต่นั่นทอดผ้าไต่ไหมเอาตะกี้เราทู่เราเอาไว้งั้นเลย
นี่มันดังนะมันดังนะพี่เจฟ นี่ดาว มันเป็นตัวเลขเหรอพี่น้องเขาบอก เขาบอกเป็นตัวเลขเข้ามาเขาบอกให้เราจุดนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวมันก็จะมีตัวเลขโผล่มา เราก็ไม่รู้ตัวเลขจะโผล่มายังไง ยังงงๆมันเหมือนมันเหมือนทูบมาก พี่ไป กว่า ลงจากเทียนเลยครั้นี้ก็มีแบบมีรูปกิจกรรมต่างๆ ในวัดให้ดูด้วย ได้มาร่วมทำบุญนะครับพี่น้องหลายครั้งเอาไว้มาเขียนชื่อเลยทำบุญนะครับตอนนี้ครับอยู่เชียงรายแล้วอำเภอพาน มาโลตัสซื้อเสบียงกันครับผม นี่เราจะทำสุกี้กันหรือหมูกระทะ3 โมงครึ่งเข้าไปแล้วครับก็จะถึงประมาณกี่โมงอีกชั่วโมงเนอะ 4 โมงครึ่ง ฝนก็ตกใหม่ก็อากาศก็หนาวก็หนาว แน่นอนแน่คืนนี้ In the ocean, we lost ourselves. In the ocean, I found new way. อันไหน เป็นไงบ้างครับพี่เจฟเส้นทาง โอ้ยที่พาคุณมาไหนเนี่ย พี่โต๊ะเป็นไงบ้าง ไปที่เลยที่เราไปที่ไหนว่าฝนขึ้นอ่ะทางมันเข้ามันแบบ อ๋อ ไปที่ไหนอ่ะ แล้วจากนี้มันมีที่เดินเล่นเนี่ยก็ยังดี แล้วอันนี้คือเราพัก ของพี่มีที่พักเป็นเต็นท์เขาเลย คุยแล้วพักกับผมเป็นมีเต็นท์ด้วยกัน ใช่750พระเบรกใครเนี่ย
ไม่กูของมึงอ่ะ ห้องน้ำที่ไหนครับ ห้องน้ำอยู่เนี่ยขอสี่แป๊บหนึ่ง กลิ่นพระเบรกคึบเลยครับ ไป เดี๋ยวเราพาไปดูเต็นท์ต่อครับ มาจากที่ตัวนี้ ไอ้ตรงนี้เป็นร้านกาแฟเหรอครับ ร้านกาแฟ นี่ร้านกาแฟครับร้านหมูกระทะก็มี อ๋อโอเค เนี่ยของผมหมดเลยครับ อยู่ได้สารกีตรงนี้ได้ อันนี้พี่ชื่ออะไรนะครับ รอดูครับผม รอ รอดู ดู ครับผม พี่รอดูโอเค ครับ รอดู เป็นเจ้าของที่นี่ครับ ครับ พี่ ผม รอดู ถือว่าที่พักหลักร้อยพี่โน้ต 750ใช่ป่ะ ใช่ วิวหลัก 2-3 ล้าน วิวเนี่ยในหมู่บ้านนี่สวยกว่าแล้ว โอ้โหพี่รอดูเป็นกันเองด้วยโถ แล้วก็สูง นี่เดี๋ยวพี่รอดูรถให้เต็นท์ร้อยอีกนะ พี่โอมึงถอยรถออกให้หมดเลย ไปนี่เดี๋ยวผมพาไปดูเต็นท์อีกสักทีตะกี้พี่เจ๊เขาพาไปรีวิวอะเต็นท์750เป็นของเขาเองครับของที่พัก นี่ครับเต็นท์ดูวิวของเราก่อนครับ ทะเลหมอกข้างหน้าครับ โคตรดีครับเราไม่เคยมาเจออย่างนี้สวยอย่างนี้มานานแล้วอ่ะ ใช่ วิ แล้วถามว่าขับรถมาจริง ๆ มันติดไฟแดงในเมืองรถเยอะ ใช่ครับ จงๆมันไม่นาน ม แล้วขึ้นมาทางมันรถเก่งก็ขึ้นได้ โคตรดีอ่ะต่อไปเราไปเก็บของกันเดี๋ยวเย็นนี้ไปกินหมูกระทะ หมูทะเอ้ยเราสักป่องก่อนปะ สบายปะแล้วก็เฮ้ย ไปแล้วเดี๋ยวผมไปเปิดเบียร์ก่อนอื้อหือสุดยอด นี่เลย เย็บ มองไม่เห็นเหี้ยเลย แม่งไม่เห็นเลยแล้วอ่ะเดี๋ยวให้ดูครับผมปึ๊บโอ้เผาป่า เอาปะอุ้ยแป๊บเดียวเองอ่ะ มองไม่เห็นแล้วอ่ะ มองเห็นอะไรแล้วอ่ะ เพิ่งเล่นโทรศัพท์เงยหน้าไม่เห็นแล้ว มาแล้วมาอ่านของผมบ้างอันนี้มื้อค่ำของเรา เป็นอาหารหลักก็คือ หมูกระทะ ใช้คำว่าอาหารหลักเลยใช่ไหม อาหารหลักครับผมหมูกระทะ อาหารหลั ค ก รับ เลย นี่ เรากินทุกวัน อากาศขนาดนี้ก็ต้องหมูกระทะนะครับ 750 เต็นท์หนึ่งถือว่าคุ้มกับบรรยากาศที่เห็น อันนี้หมูกระทะชุดเท่าไหร่ 399 นี่399กับ599แต่เรามีเบคอนอย่างที่ก็เลยทำ เรารู้มากครับผม เราเตรียมวัตถุดิบมาด้วย ถ้าวันนี้เมื่อวานออกเดินทางมาตีไป4 ทุ่ม แล้วมาถึงจุดเนี้ยใช้เวลาเดินทางมา17 ชั่วโมง ทั้งพักทั้งเข้าห้องน้ำที่ปั๊ม แต่พูดถึงว่าเรา น น อน อนอ่ะ เรานอนแค่ชั่วโมงกว่าๆเองนะ ใช่ เรานอนชั่วโมงกว่า แล้วพักรวมกันเนี่ยตีว่า5-6 ครั้งไม่เกิน10 นาทีนะ
ใช่ ถ้าเกิดผมตีง่ายว่าเราพักประมาณ นี่นอน 2 ชั่วน โม อน ง นอนตอนอุตรดิตถ์ที่เนี่ยชั่วโมงกว่านั่นแห ชั่วโม ละ งกว่าตีง่ายเหมือนพักแค่2 ชั่วโมงอ่ะขับรถ13-14 ชั่วโมงแต่ที่มันก็ไกลจริงมันเหนือสุดแล้วพี่ ใช่ เออ สุดจริงที่ริมเมย นี่ติดคือติดพม่าเลยอ่ะขับมานี่ก็คือ เห็นทหารพม่า ใช่เปล่า เห็นรั้ว ใช่เห็นลูกมีทหารด้วยมีธงพม่าด้วย มีธงมีรั้วกั้นประเทศเรียบร้อย มาเดี๋ยวเราขอลุยกันต่อนะครับ กับหมูกระทะ มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ ดีมีหมูกระทะบริการเตาไม่ต้องเตรียมมาเพราะเป็นเตาไฟฟ้าชนชน เย้ เอ๊ะ ฮะ เรียบร้อยหมูกระทะคืนนี้ไปแล้ว เฮ้ เช่ เฮ้ย2 คนแพ็คเลยเหรอมันไม่เมาเลยอ่ะ พูดเป็นหนังการ์ตูนพูดหนังอะไรเป็นบ้าเปล่า เช่เช่ ก็วันนี้วันแรกแค่คืนแรกนะนี่แค่คืนแรกที่ผาฮีนะครับผาฮีที่จังหวัดเชียงราย ถามมายากไหมผมมาไม่ถูกหรอกผมตามไปเบิร์ดมา มาไม่ยากรถเก่งขึ้นได้ที่เคย เหรอ บอกไปแล้ว จริง ใช่ เหร ค อ รับ แต่วิวดีมากเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าพาไปดูวิวตอนเช้าๆอีกทีหนึ่งว่าดีแค่ไหน แล้วพรุ่งนี้พาน่าจะไม่ผาตั้งก็ไป ภูชีดาว ภูชีดาวเดี๋ยวไปดูว่าที่ผาตั้งกับภูชีดาวมีอะไรดีๆสวยๆไหมเดี๋ยวพาไปดูพรุ่งนี้เจอกันจ้าบ๊ายบายจุ๊บครับเจ้าของผมปิดคลิปบ้าง ไอ้ฟัดเอาดิ ก็นี้เราก็ซักกะเม ยึดตู้กันไป5-6 รอบแล้ว ไม่ใช่ครับ แดกกันไปยับเหมือนกัน เบียร์เบอร์ก็หมดไปเป็นวันถาดหนึ่งนะ เฮ้ยเหลือก็ไม่ถึง2แล้ว สองป๋อง เหลือ10 ก็ปิดทริปแค่นี้เพราะอาการไม่ค่อยดีเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันพรุ่งนี้ดีกว่า วันนี้การไม่ดีแล้วเหรอ ไม่ดีแล้ว มึงไม่ดียังไงวะ ถ้าจะไปผ่าตั้งหรือภูชีดาวคนดี นะครับ แม่อาการตอนนี้เป็นยังไง อาการก็ คือจะถามมันนอนได้มันก็นอนได้เลยแหละ ตึงๆชาๆถ้าเข้าเต็งก็หลับเลยอ่ะ เฮ้ยชาจริงไหมเนี่ย ได้อยู่ ชาจริงไหมเนี่ย ไม่ค่อยเท่าไหร่ปึกเลยอ่ะ เป๊กเลยเหรอ โอเคพรุ่งนี้เจอกันครับ บางทีเธอเป็นเช่นหมอกขาวแล้วบางคราวเธอเป็นเหมือนควัน ฉันนั้นชักไม่มั่นใจเพราะเธอ ตื่น ฉันต้องเสี่ยงกับ เร็ว วันไป นี่ทีมตื่นสายกูไม่เคยบ่นเลยนะ ผมตื่นเช้าทุกครั้ง ตื่นเช้าคุยมึงก็ตื่นสายคนเดียวอะ เราว่ากลัวจะเสีย